มันก็มีเขาเรียกนะผลประโยชน์ทับซ้อนก็ได้อันนี้ในฐานะประชาชนมีสิทธิ์สงสัยนี่หัวก็คือ 1. คุณแลกเปลี่ยนกันผมบอกพี่แมวโหวตให้ผมนะผมจะโหวตให้พี่แมวอันนี้คือหัวอันนี้คือผิดกติกาอันนี้คือโกงอีกวิธีหนึ่งก็คือเส้นทางเงินใครจ่ายให้ใครตรงนี้คือการหัวตรงนี้คือการโกงของส้มก็ดีหรือของน้ำเงินก็ดีก็ควรจะไปให้ถึงนี่แหละแต่คือคำถามคือว่าแล้วกกต.ทำอะไรอยู่ทำไมไม่รีบส่งเรื่องต่างๆเหล่านี้ให้กับศาลเป็นคนวินิจฉัยผมพูดตามตรงและผมฟันธงเลยนะแฉออกมาหลักฐานชัดเจนยังไงก็ทำอะไรไม่ได้อาจารย์อัธนาก็บอกชัดเจนว่าท่านเป็นสวอิสระนะท่านไม่ใช่สวส้มนะแต่มันเหมือนเปิดศึกกันไปศึกกันมาความจริงน่าสนใจนะเอากอลัมน์มาเป็นตัวเปรียบเทียบสเมเกิลเนี่ยเพราะว่ากอลัมน์เนี่ยเขาหวยหาตามหา precious คืออะไร precious ก็คือ ring แหวนนั้นทำไมถึงเป็น precious เพราะว่ามันเป็น the ring of power แหวนแห่งอำนาจและเวลาโกลัมน์เนี่ยได้แหวนหรือว่าตามหาแหวนนั้นโกลัมน์เป็นยังไงเขาจะลุ่มหลงจนกระทั่งโง่หัวไม่ขึ้นงมงายจนกระทั่งไม่สามารถมีสติสัมปชัญญะจนกระทั่งสามารถที่จะโกหกสามารถที่จะหลอกลวงสามารถที่จะโกงสามารถที่จะกินสามารถที่จะทุจริตสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ได้ precious ring of power ผมก็ว่าผมไม่รู้ว่าเหมือนใครนะแต่ผมว่าเหมือนหลายคนมากแต่ทีนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องสวณตอนนี้นะครับถ้าจะต้องขุดกอลัมน์มาขุดแฮร์รี่พอตเตอร์มาผมว่ามันเริ่มเลอะเทอะแล้วมันเริ่มเลอะเทอะอย่างมากมันควรจะต้องกลับไปที่แก่นสาระมันคืออะไรนะฮะเพราะฉะนั้นคือหัวสวณตอนนี้สาระมันก็คือคุณมีคนกลุ่มหนึ่งสมัครเลือกตั้งสวรัฐธรรมนูญสร้างมาให้คุณคุยกันคุณต้องคุยกันคุณต้องโฆษณาตัวเองคุณต้องโน้มน้าวซึ่งกันและกันเพื่อที่จะได้โหวตมาเพื่อที่จะเป็นสวเพราะว่าประชาชนโหวตไม่ได้คุณโหวตกันเองเพราะฉะนั้นคุณต้องคุยกันอยู่แล้วคุณต้องมีการจัดกลุ่มสีน้ำเงินกลุ่มสีแดงกลุ่มสีส้มกลุ่มสีขาวกลุ่มอะไรก็ว่าไปทั้งหมดทั้งปวงนี้รัฐธรรมนูญดีไซน์มาเพื่อให้ทำอย่างนี้แต่ทีนี้หัวหรือไม่หัวเนี่ยมัน2 กรณีหลักๆหัวก็คือ1ครับคุณแลกเปลี่ยนกันผมบอกพี่แมวโหวตให้ผมนะผมจะโหวตให้พี่แมวอันนี้คือหัวอันนี้คือผิดกติกาอันนี้คือโกงอีกวิธีหนึ่งก็คือเส้นทางเงินมีเส้นการเงินหรือเปล่าใครจ่ายให้ใครนะครับตรงนี้คือการหัวตรงนี้คือการโกงทีนี้เรามี2ฝั่งนะตอนนี้เรามีฝั่งน้ำเงินเรามีฝั่งส้มบวกก้าวหน้าบวกไอรอนะครับทางฝั่งนี้ก็ขุดหลักฐานมาวางไว้แล้วว่ามีเส้นเงินจากใครบ้างถึงใครบ้างเส้นเงินตรงนี้ไม่ได้พิสูจน์ชัดเจน 100% ว่าใครผิดแต่มันก็คือหลักฐานทีนี้คนที่ถูกโยงเข้าสู่เส้นเงินอันนี้สวสีน้ำเงินหลายคนผมก็เห็นออกมาปฏิเสธออกมาโต้ตอบว่าตรงนี้ไม่ใช่ตรงนั้นไม่ใช่ซึ่งผมว่าแฟร์ก็โต้ตอบกันไปนะครับพอมาฝั่งน้ำเงินเรามีคุณสุภชัยใจสมุทรคุณสุภชัยก็จะขุดหลักฐานเส้นเงินเหมือนกันโดยการบอกว่าเนี่ยตอนที่ฝั่งคุณเนี่ยไปหัวไปประชุมกันไปรวมตัวกันเขาอ้างว่าอย่างนี้นะอันนี้เป็นการหัวหรือเปล่า300 คนไปรวมตัวกัน300 คนในห้องนี้และหลักฐานก็คือคนเดียวจองคนเดียวจ่ายซึ่งผมไม่เข้าใจว่าการไม่หัวนี่คุณจะให้ทำยังไง300 คนต้องจอง300 ชื่อ300 คนต้องเข้าคิวจ่ายกับแคชเชียร์300 คนมีใบเสร็จ300 ใบเสร็จหรือเปล่าเพราะฉะนั้นผมว่าณตอนเนี้ยถ้าเราเอาแก่นสาระมาเนี่ยคุณสุประชัยใจสมุทรน่าจะในฐานะทนายนะน่าจะแน่นกว่านี้เอาอะไรที่แบบว่าจับต้องได้มากกว่านี้แต่เขาบอกว่านามสกุลจุดหิรันจากฟ้าเดียวกันนี่ไงครับอันนี้แหละที่เขาอาจจะยังไม่เผยทั้งหมดถูกต้องไหมครับเผยหมดต่ออันนี้ก็รอดูต่ออันนี้ก็รอดูต่อเพราะฉะนั้นรอดูต่อได้ก็เข้าใจว่าคุณสุภชัยก็ต้องมั่นใจว่าอันนี้คือแผลของฝั่งส้มอ่ะก็ต้องรอดูแต่ทีนี้ประเด็นก็คือว่าสำหรับผมสำหรับประชาชนนะผมว่าแฉไปเถอะทุกฝั่งแฉออกมาเราได้ประโยชน์เพราะว่าสรุปแล้วมันคืออะไรเราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าแฉออกมาผมพูดตามตรงและผมฟันธงเลยนะว่าแฉออกมาหลักฐานชัดเจนยังไงก็ทำอะไรไม่ได้อย่างน้อยได้ตัวเล็กตัวน้อยไม่กี่ตัวจะเหมือนโกงข้อสอบจะเหมือนตึกสตง.เพราะว่าอะไรครับเอากันง่ายๆนะผมไม่กล่าวหาใครผมไม่ก้าวก่ายใครผมแค่เอาข้อเท็จจริงมาวางกกต.มี7 คน4 คนนั้นแต่งตั้งด้วยสวชุดนี้3 คนนั้นแต่งตั้งด้วยสวลุงตู่ผมจบแค่นี้และทุกคนคิดกันเอาเองมันจบอยู่แค่นี้คือผมเห็นด้วยกับอาจารย์นะครับคือว่าคือผมเห็นด้วยกับอาจารย์โก้คือว่าเราต้องตัดออกไปก่อนว่าไอ้การทะเลาะกันระหว่างคุณสุภชัย
กับอาจารย์นันทนาเนี่ยการตอบโต้อย่างเงี้ยโอเคผมก็มองเป็นสีสันทางการเมืองแล้วกันแต่ผมคิดว่ากกตทำอะไรอยู่ คือกกตเนี่ยในฐานะที่คุณเป็นองค์กรกลางเนี่ยที่ต้องกำกับดูแลเนี่ยเรื่องของการเลือกตั้งสวหรือการเลือกตั้งในระดับของประเทศเนี่ยเมื่อเกิดการกล่าวหาเมื่อเกิดข้อคอรหาเนี่ยในฐานะกกตคุณจะต้องทำอะไรถูกไหมฮะคือวันนี้เนี่ยผมคิดว่ากกตเองเนี่ยก็ไม่ได้ทำหน้าที่ อันนี้ อย่าง เพื่อความเป็นธรรมท่านอาจจะกำลังดูหลักฐานต่างๆ เพื่อที่จะดูว่าจะส่งฟ้องศาลหรือเปล่า เราต้องก็การดูหลักฐานเนี่ยวันนี้คุณดูมา2 ปีแล้วนะครับ คือมันไม่ใช่ว่าเฮ้ยประเทศนี้เขาไม่ให้เวลาคุณนะครับ คือพูดง่ายๆ2 ปีนี่เท่ากับครึ่งเทอมของสวแล้วนะครับ คือแล้วผมคิดว่าเงื่อนอันหนึ่งก็คือว่าภายในเดือนสิงหาเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดคือว่า ครับ เรื่องเนี้ยจะต้องนำสู่ให้ศาลฎีกาแล้วนะทีนี้ผมคิดว่าไอ้เรื่องของคุณสุประชัยที่ออกมาตีอะไรก็แล้ว แต่ในวันนี้เนี่ยหรือการกล่าวหาอะไรผมเห็นด้วยว่าทั้งสองฝั่งอ่ะผลสุดท้ายแล้วต้องไปอยู่ในมือศาลให้ตัดสินไม่ว่าจะการเขาเรียกนะไม่ใช่ของส้มก็ดี หรือของน้ำเงินก็ดีก็ควรจะไปให้ถึงมือศาลแต่คือคำถามคือว่าแล้วกกตทำอะไรอยู่ทำไมไม่รีบส่งเรื่องต่างๆเหล่านี้ให้กับศาลเป็นคนวินิจฉัยถูกไหมครับทีนี้ไอ้เรื่องที่มาของกกตอันนี้เราก็อย่างที่อาจารย์พูดนะครับว่าก็เนี่ยวันนี้เราเห็นไหมว่าไอ้ระบบที่มันเข้าไปแล้วมันมีการแต่งตั้งองค์กรกลางต่างๆเนี่ยมันทำให้เกิดปัญหามันทำให้เกิดความสงสัยในหมู่ประชาชนว่าเอ๊ะแล้วกกตจะทำหน้าที่เป็นกลางได้ยังไงถูกไหมครับไอ้ต่อระบบสวที่เรียกว่าสวสีน้ำเงินเนี่ยที่เป็นที่กล่าวหากันอยู่เนี่ยมันก็มีเขาเรียกนะผลประโยชน์ทับซ้อนก็ได้อันนี้ในฐานะประชาชนมีสิทธิ์สงสัยนี่ สงสัยได้ สงสัยได้สิถูกไหมหน้าที่ของกกตคือคุณก็ต้องทำตัวคุณเองให้ใสสะอาดคุณก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเป็นกลางจริงๆเพื่อที่จะลบข้อกล่าวหานี้ถ้าคุณทำอย่างนี้คุณก็ต้องทำในตามหน้าที่ของคุณนั่นแหละแต่ผมไม่คิดว่าคุณจะเขาเรียกนะผลสุดท้ายแล้วก็ปล่อยให้มันเรื่องเงียบๆไปแล้วก็ออกเป็นการปะทะกันปะทะไปปะทะมาแล้วก็เบี่ยงเบนประเด็นของสังคมไปเรื่องอื่นสำหรับผมเนี่ยผมว่ากกตนี่แหละมีปัญหาที่สุดโอเคคือกกตเนี่ยควรจะทำหน้าที่ของตัวเองให้สมบูรณ์ที่สุดถูกไหมครับแล้วก็ลดข้อกล่าวหาคือจริงๆผมพูดตรงนะกกตไทยเนี่ยวันนี้คุณแทบจะล้มละลายทางความน่าเชื่อถือในหมู่ประชาชนแล้วถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นไอการกู้ภาพลักษณ์ของกกตมาคือคุณก็ต้องทำทุกอย่างตรงไปตรงมาเอาตอนนี้คุณเป็นหน้าที่คุณเป็นไปรษณีย์ถูกไหมที่ต้องส่งข้อมูลและหลักฐานต่างๆเนี่ยไปที่ศาลเนี่ยคุณก็ทำหน้าที่แค่นี้พอถูกไหมที่เหลือก็ให้ศาลท่านตัดสินไปเพราะฉะนั้นในมุมของอาจารย์แมวมองว่าเฮ้ยส่งก็คือส่งหมดส่งก็ส่งหมดแล้วให้ศาลท่านเป็นถูกถ้าคุณสุประชัยมีข้อมูลอย่างเงี้ยผมคิดว่าเขาต้องส่งไปให้กกตจัดการไอ้ที่บอกว่านี่ที่บอกว่าอะไรฟ้าเดียวกันนามสกุลอะไรเนี่ยถ้ามันเป็นถูกไหมครับถ้าคุณจะกล่าวหาเขาคุณจะกล่าวหาอาจารย์นันทนาคุณจะกล่าวหาใครต่อใครก็ต้องส่งไปกกตก็ต้องส่งทั้งหมดไปให้ศาลก็ให้มันเท่าเทียมกันก็ต้องให้มันเท่าเทียมกันประเทศมันก็จะได้เดินหน้าได้ไม่ต้องเลือกปฏิบัติถูกคือผมเนี่ยพูดเสมอเลยนะยิ่งคุณล่าช้าไปเท่าไหร่เนี่ยก็เนี่ยผมว่าประเทศนี้มันมีปัญหาของมันคือว่าไอ้ความยุติธรรมที่มันมาล่าช้ามากๆเนี่ยไอ้ความยุติธรรมที่มันยืดได้หดได้ติดชึ่งได้เนี่ยมันเป็นปัญหาของประเทศนี้ซึ่งมันเป็นอย่างนี้มาตลอดถูกต้องเนี่ยแล้วเราก็จะจบลงด้วยการฟังเสียงนักการเมืองทั้งสองฝั่งมาถกเถียงกันแบบก็เรียกนะตีไปตีมาเตะกันไปเตะกันมาเป็นปิงปองฮะแล้วถามแล้วเรื่องนี้จะจบยังไง